ปในส่วนตรงนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับมีหลายพื้นที่ที่เราเข้าไปศึกษาผลกระทบที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นวิถีชุมชนแล้วก็ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนะครับนี่ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ครับเพราะว่าภาพที่เราได้เห็นนั้นเนี่ยแล้วก็วิถีชุมชนที่เปลี่ยนไปจากการพัฒนานะครับไม่ว่าจะต้องการพลังงานของชาติแล้วก็รวมไปถึงพลังงานในส่วนของต่างๆณเวลานี้เนี่ยเราจะมีวิธีการแก้ไขปัญหาหรือว่ามีการเจรจาร่วมกันได้ยังไงครับอาจารย์เทปนี้เป็นเทปที่ผมค่อนข้างจะหดหู่ใจเป็นอย่างยิ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นประเด็นปัญหาเสียงจากมาบตาพุธนะครับเสียงจากลุ่มน้ำป่าสักซึ่งมีประเด็นปัญหาเรื่องของการค้นถ่ายถ่านหินกระทบต่อชุมชนเป็นจำนวนมากรวมทั้งเสียงจากปลายน้ำบางปะกงซึ่งเป็นเรื่องของการขยายพื้นที่อุตสาหกรรมในผังเมืองจากสีเขียวมาเป็นสีม่วงซึ่งชาวบ้านเขาก็ต่อต้านกันอยู่แต่ประเด็นปัญหาผมคิดว่าหลายภาคส่วนเนี่ยพยายามที่จะส่งสัญญาณว่าการพัฒนาในเชิงนโยบายของรัฐและเอกชนเนี่ยโดยไม่คำนึงถึงวิถีชีวิตของพี่น้องประชาชนเนี่ยสุดท้ายแล้วมันอาจจะไม่ยั่งยืนแล้วก็มันอาจจะนำมาสู่ปัญหาของการหยุดยั้งหรือหยุดการพัฒนา เพราะว่าชาวบ้านไม่สามารถจะยอมรับได้ และที่สำคัญนอกจากชาวบ้านจะยอมรับไม่ได้แล้วเนี่ย carrying capacity หรือศักยภาพของพื้นที่ที่จะรองรับปัญหาของการพัฒนาเหล่านั้นเนี่ยมันอาจจะไม่สามารถทำได้แล้วหรือแม้แต่พื้นที่ลุ่มน้ำป่าสักซึ่งมีการค้นถ่ายผลผลิตทางการเกษตรไม่ว่าจะแป้งมันข้าวโพดมันสำปะหลังรวมทั้งการค้นถ่ายถ่านหินเนี่ยซึ่งประเด็นเหล่านี้เนี่ยส่งผลกระทบต่อเกษตรกรชุมชนที่อยู่ข้างเคียงทำให้เกิดมลพิษปัญหาโรคภูมิแพ้ปัญหาเรื่องของการทำมาหากินได้รับผลกระทบหรือแม้ติดแม่น้ำบางปะกงซึ่งพยายามจะส่งเสริมให้เป็นแลมซ่าไซต์แห่งใหม่ของประเทศเนี่ยก็ได้รับผลกระทบเนื่องมาจากการขยายตัวของนิคมอุตสาหกรรมหรือแม้แต่เขตประกอบการอุตสาหกรรมของเอกชนนะครับแล้วที่สำคัญไปไล่ซื้อพื้นที่ซึ่งเกษตรกรเขาทำเลี้ยงบ่อกุ้งบ่อปลาแล้วก็ลุกเข้าไปในพื้นที่เหล่านี้สร้างโรงงานอุตสาหกรรมเพิ่มมากขึ้นจนชาวบ้านเหล่านี้เนี่ยอดรนทนไม่ไหวเพราะว่ามันไปกระทบต่ออาชีพของเขาโดยตรงเรื่องเหล่านี้จึงเป็นประเด็นขัดแย้งซึ่งน่าสนใจครับว่าเราจะตั้งเป้าในการพัฒนาเนี่ยเพื่อหวัง GDP เพื่อหวังตัวเลขหรือเราจะพัฒนาในลักษณะของ Good Happiness นะครับการพัฒนาให้มีความสุขของมวลประชาชาติมากกว่าการเอาตัวเลขทางเศรษฐกิจเป็นตัวตั้งนี่คือประเด็นสำคัญที่ผมคิดว่าเป็นประเด็นยิ่งใหญ่ในการพัฒนาซึ่งเหล่านี้เนี่ยมันขัดแย้งกันโดยสิ้นเชิงกับทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ซึ่งชาวบ้านเขาอนุรักษ์เขาหวงแหนไว้มาตั้งแต่ชั้นบรรพชนของเขาจนมาถึงปัจจุบันแล้วอย่างนี้อาจารย์เราถ้าเกิดว่าเรามีวิธีการเข้ามาร่วมกันอย่างเอกชนแล้วก็โรงงานอุตสาหกรรมเองเนี่ยการพัฒนาร่วมไปกับชุมชนเองเนี่ยเราจะมีวิธีเข้าไปคุยหรือไม่ให้มันมีส่วนร่วมอย่างเงี้ยมากน้อยแค่ไหนครับมีโอกาสไหมครับผมคิดว่าเป็นไปได้นะครับโดยเฉพาะในยุคหลังๆเนี่ยประเทศไทยไม่ได้เป็นประเทศที่โดดเดี่ยวเราต้องทำมาค้าขายกับต่างประเทศนะครับทั้งโซนเอเชียยุโรปอเมริกาญี่ปุ่นโดยเฉพาะประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยเขาจะกำหนดเงื่อนไขประเทศเหล่านี้จะต้องให้ความสำคัญกับการผลิตที่ไม่กระทบกระเทือนต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและต้องดูแลคุณภาพชีวิตของคนงานในโรงงานดูแลคุณภาพชีวิตของประชาชนหรือชุมชนที่อยู่โดยรอบด้วยนี่จึงเป็นจุดสำคัญที่ทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยต้องหันมาใส่ใจในเรื่องของการดูแลคุณภาพสิ่งแวดล้อมฉะนั้นเราจะเห็นว่าบริษัทใหญ่ๆเนี่ยนะครับที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเริ่มที่จะมีแนวนโยบายแนวคิดหรือกิจกรรมของบริษัทในการไปดูแลคุณภาพสิ่งแวดล้อมจัดกิจกรรมในลักษณะของการตอบแทนสังคมกิจกรรมในเชิง CSR เพิ่มมากขึ้นในการที่จะดูแลชุมชนดูแลสิ่งแวดล้อมควบคู่ไปกับการพัฒนากิจการของโรงงานเพื่อให้ได้มาซึ่งกำไรและผลประโยชน์มากขึ้นซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นแนวกิจกรรมซึ่งเป็นนานาชาติและได้รับการยอมรับจากสหประชาชาติได้รับการยอมรับจากองค์กรระหว่างประเทศหลายๆองค์กรแล้วนะสิ่งสำคัญก็คือการประกอบการเหล่านั้นต้องอยู่ภายใต้ความรับผิดชอบของสังคมความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมนั่นจึงจะเป็นการประกอบการที่สร้างความยั่งยืนของโรงงานของการประกอบการด้วยนี่เป็นแนวคิดที่เรียกว่าถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งนะครับเมื่อกฎนานาชาติออกมาแล้วและการควบคุมในส่วนของการทำโรงงานอุตสาหกรรมเมื่ออยู่ในสถานที่ที่มีชุมชนและสิ่งแวดล้อมแต่สิ่งเหล่านี้ครับจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าผู้ประกอบการเองนั้นขาดจิตสำนึกนะครับแล้วก็รวมไปถึงการใส่ใจของชุมชนแล้วก็การมีส่วนร่วมของชุมชนมากขึ้นนะเวลานี้สิ่งสำคัญก็คือว่า
หน่วยงานภาครัฐในระดับนโยบายเนี่ยต้องคำนึงถึงความรู้สึกหรือความเห็นของพี่น้องประชาชนดังนั้นการจะทำโครงการพัฒนาใดๆไม่ว่าจะเป็นของภาครัฐหรือเอกชนนะครับก็จะต้องให้ความสำคัญกับกระบวนการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนในพื้นที่เป็นที่ตั้งอย่าใช้ในลักษณะของ top down policy หรือสั่งการไปว่ารัฐจะเอาอย่างนี้ประชาชนต้องเชื่อต้องฟังผมคิดว่าในสถานการณ์ในยุคนี้พศนี้มันทำไม่ได้แล้วไม่เหมือนสมัยปี 2504 ผู้ใหญ่ลีตีกองประชุมหน่วยงานราชการจะสั่งการอย่างไรชาวบ้านเขาก็เชื่อแต่ในยุคนี้เป็นยุคสารสนเทศเป็นยุคของข้อมูลข่าวสารที่ชาวบ้านจะเรียนรู้แลกเปลี่ยนความรู้กันอย่างฉับไวมีทั้ง Twitter มีทั้ง Facebook มีทั้งอะไรต่างๆที่สามารถสื่อสารกันได้ระบบไลน์อะไรต่างๆเหล่านี้นั้นการที่หน่วยงานภาครัฐจะดำเนินการใดๆแล้วไปกระทบต่อวิถีชีวิตการทำมาหากินของประชาชนไม่ว่าโครงการนั้นจะเป็นโครงการของรัฐหรือโครงการของเอกชนเนี่ยต่อไปนี้เนี่ยต้องเปิดโอกาสให้ภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการรับรู้เข้าใจและตัดสินใจในส่วนตัวของอาจารย์ศรีสุวรรณจันยานะครับก็อยู่ในตำแหน่งของนายกสมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อนและนี่ก็คือแนวคิดทางด้านกฎหมายที่จะเข้ามาควบคุมในส่วนของสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็อาจารย์มีการทำงานมานานหลาย10 ปีแล้วก็มีการติดตามสถานการณ์ของธรรมชาติทั่วประเทศไทยเอาละครับก็สำหรับวันนี้นะครับรายการเทปธรรมชาติของเราเทป13ถือว่าเป็นเทปสุดท้ายในซีซั่น1ครับใช่ครับเราเดินทางกันมานานหลายจังหวัดแล้วก็เหน็ดเหนื่อยถามว่าเหนื่อยไหมผมไม่รู้สึกเหนื่อยครับอาจารย์แต่ตัวดำหมดแล้วนะครับเนี่ยครับ 3-4 เดือนที่เราทำงานเสียงจากธรรมชาติในเฟสแรกเนี่ยก็มีความรู้สึกยินดีที่ได้มีโอกาสไปสัมผัสกับวิถีชีวิตของพี่น้องประชาชนในชนิดที่ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นแต่โดยวัดปฏิบัติที่ผ่านมาของสมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อนเนี่ยก็ไปคลุกคลีอยู่กับชาวบ้านมาโดยตลอดอยู่แล้วเพราะว่าพี่น้องประชาชนที่ร้องเรียนผมมายังสมาคมเนี่ยเกือบจะทุกจังหวัดทั่วประเทศดังนั้นแล้วเสียงจากธรรมชาติเนี่ยจะกลับมาในรูปแบบใหม่นะครับซึ่งอาจจะเป็นรูปแบบที่ท้าทายนะครับและที่สำคัญผมอยากจะเชื่อมให้ไปถึงพี่น้องประชาชนที่ร้องเรียนมายังสมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อนซึ่งก็มีทั่วเกือบจะทุกจังหวัดทั่วประเทศทุกภูมิภาคนะครับผมก็อยากจะไปเอาข้อมูลความขัดแย้งเหล่านั้นเนี่ยมานำเสนอกับพี่น้องประชาชนได้รับรู้กันให้ทราบข้อมูลข้อเท็จจริงกันทั่วประเทศนะครับซึ่งเชื่อมั่นว่าในซีซั่นต่อไปหรือในเฟสต่อไปของเสียงจากธรรมชาติเนี่ยจะมีประเด็นเหล่านี้เนี่ยเข้มข้นมากขึ้นแล้วก็สะท้อนข้อมูลข้อเท็จจริงให้กับท่านผู้ชมได้รับรู้รับทราบแล้วก็ติดตามกิจกรรมของสมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อนได้อย่างใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นและที่สำคัญนะครับก็ต้องขอบคุณทางผู้สนับสนุนหลักของรายการของเรานั่นก็คือบริษัท AGG จำกัดมหาชนครับที่คอยสนับสนุนในการผลิตรายการของเราด้วยแล้วก็รวมไปถึงทางช่อง Now 26นะครับหรือ Now 26นะครับที่สนับสนุนพวกเรานะครับแล้วก็ทีมงานVoice of Nature ทุกท่านเลยนะครับกว่า10ชีวิตที่เดินทางร่วมกันมาตลอด4เดือนนะฮะก็ถือว่าเป็นการเดินทางที่ค่อนข้างยาวนานแล้วก็กระชั้นชิดพอสมควรครับอาจารย์ครับซีซั่นนี้ไม่ใช่ว่าจะจบแล้วหายไปเลยนะครับผมก็ยังคงอยู่ในแวดวงในการทำกิจกรรมเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนโดยตลอดนะครับแล้วถ้าพี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับความเดือดร้อนความเสียหายจากโครงการหรือกิจกรรมของรัฐและเอกชนแล้วก็ไปพึ่งที่ไหนไม่ได้ยังขอให้นึกถึงสมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อนนึกถึงศรีสุวรรณจันยาร้องเรียนมายังผมได้ตลอดเวลาแล้วผมจะเข้าไปหากับพี่น้องประชาชนในการจัดการปัญหาที่พี่น้องได้รับความเดือดร้อนความเสียหายเหมือนปกติตลอดไปนะครับหลังจากนี้นะครับท่านผู้ชมถามว่ามีเรื่องราวที่เกี่ยวกับธรรมชาตินะครับและผลกระทบต่างๆถ้าอยากจะส่งข้อความมาหาเราก็สามารถติดต่อไปได้ทางสมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อนนะครับหรือทางแฟนเพจรายการของเราก็ได้ครับและนี่ก็คืออีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ทางพวกเราพยายามจะนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้หันกลับไปรับฟังเสียงธรรมชาติที่เกิดขึ้นในประเทศไทยณเวลานี้ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่พวกเราจะต้องหันไปใส่ใจแล้วก็ร่วมกันรับฟังครับสำหรับผมและอาจารย์ศรีสุวรรณจันยาในวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับจากการเดินทางกว่า5เดือนที่ทำให้ทีมงานเสียงจากธรรมชาติของเราได้ตระหนักถึงปัญหาที่เกิดขึ้นจากน้ำมือมนุษย์ที่ได้ส่งผลร้ายต่อธรรมชาติอย่างไม่ยุติธรรมเมื่อธรรมชาติที่พูดไม่ได้พยายามส่งเสียงตะโกนเรียกร้องขอความช่วยเหลืออย่างสุดกำลังก็ไม่อาจหยุดยั้งหรือหลุดพ้นจากการโดนทำร้ายได้จนในที่สุดเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่โลกสร้างมาสูญสลายไปจนในที่สุดธรรมชาติก็หันกลับมาทำร้ายตัวเราและไม่สามารถขอความเป็นธรรมได้อีกต่อไปแล้วนี่คือสิ่งที่พวกเราทุกคนต้องช่วยกัน
ตั้งใจฟังเสียงจากธรรมชาติ เพื่อค้นหาแนวทางช่วยเหลือ และอนุรักษ์ธรรมชาติของพวกเราทุกคนเอาไว้ให้ลูกหลานสืบไปนานเท่านานสำหรับตอนนี้ทางทีมงานรายการเสียงจากธรรมชาติทุกฝ่ายต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนและผู้ชมทุกท่านที่คอยติดตามเป็นกำลังใจช่วยเหลือกันมาโดยตลอดและขอให้ช่วยกันรักธรรมชาติให้เยอะๆนะครับสวัสดีครับ